มีตัดได้เอาคันนี้ไปครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งปูกันนะฮะตอนนี้เป็นช่วงบ่ายครับจะส่งอีกที่หนึ่งละที่สองอันนี้เขาให้มานัดอยู่หน้า SCB เดี๋ยวรอสวัสดีครับค่ะขอโทษทีบริจาคไม่ถูกไม่เคยเห็นแบงค์ตรงนี้เลย690ใช่ไหมคะค่ะก็ไม่ทอนขอบคุณมากค่ะแค่ตู้เย็นไว้นะ
ก็เสร็จภารกิจส่งปูส่งของแต่ภายในวันนี้นะครับว่าไงติดตามชมกันคลิปหน้าครับว่าจะมีส่งที่ไหนบ้าง